ผู้เสียชีวิตที่ไม่มีญาติที่เอามาเล่าขอมาเล่านะเป็นวิทยาทานแล้วก็ได้ส่งเธอขึ้นสวรรค์ไปแล้วทำบุญให้แล้วสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนทุกคนนะคะฟังเรื่องชวนขนหัวลุกนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายสายลมค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนคุณยายสายลมนะคะ พูดเรื่องที่ชวนหน้าขนหัวลุกใช่ไหมคะคุณยายสายลมตอนนั้นนะคะที่คุณยายสายลมเริ่มป่วยคุณยายสายลมมีอาการอะไรแปลกๆว่าผิดปกติไหมคะคงคิดว่าคงทำงานเยอะหนัก24 ชั่วโมงตอนนั้นทำที่อดิสารรัชดาค่ะตึก ABC เยอะมันงานเยอะค่ะก็รู้สึกว่างอมมากก็เลยไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลดีกว่ากะว่าไปเอายามากินแล้วจะกลับแต่ก็ไปได้ออกรถมาได้นิดเดียวต้องจอดทิ้งไว้ข้างทางแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปก็ไปเนี่ยแหละก็เข้าโรงพยาบาลจืดไปถึงก็เข้าฉุกเฉินเข้าฉุกเฉินปั๊บก็พยาบาลก็มารับเข้าไปจืดเข็นเตียงเข้าไปพอเข้าไปก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ไหวแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเจอเตียง3อีกแล้วค่ะก็เตียง3มันไม่รู้มันเหมือนมีความรู้สึกกับตัวเองอยู่ค่ะแต่ก็อยากเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้ก่อนจะป่วยยายลมมีไปที่ไหนไหมไม่มีทำงานอยู่อดิสารพักอยู่อดิสารตลอดแต่ถามว่าอดิสารนี่ก็มันเป็นตึกยังไงบ้างคะเป็นตึกคอนโดจีนเทาแล้วก็มีเรื่องลึกลับเยอะเหมือนกันตามห้องซึ่งจะต้องขึ้นไปดูมีคนโดดตึกอะไรเงี้ยบางทีก็ไปเจอจริงเหรอยายลมใช่ไปโดดลงสระเงี้ยโดดลงสระตายจริงเหรอบ่อยมากมันก็จะมันมีเรื่องตรงนั้นเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจแล้วมันมีข่าวไหมแถวตรงนั้นคะมีข่าวเข้าโรงพักตลอดโรงพักดินแดงและห้วยขวางเนี่ยแถวนั้นก็ไปโรงพยาบาลตลอดบางทีไม่ได้นอนเลย24 ชั่วโมงเนี่ยมันถึงทำให้ป่วยแต่เราคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับเราเนอะเราป่วยเพิ่มแล้วน่าจะเป็นโควิดตอนนั้นยายลมคิดว่าตัวเองป่วยธรรมดาหรือว่าป่วยแบบมีอาการอะไรยังไงบ้างคะคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นโควิดแต่ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบโควิดกำลังระบาดเนาะใช่ช่วงนั้นลองโควิดละเพราะโควิดแรกเนี่ยรอดน่าจะเป็นลองโควิดแต่ยายลมเคยเป็นโควิดใช่ไหมก็ครั้งนี้แหละครั้งแรกไม่เป็นก็เป็นครั้งนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นพอไปเสร็จจริงๆก็คือเป็นนั่นแหละเพราะว่าพอออกจากห้องฉุกเฉินหมอก็บอกแอดมิดเลยจริงเหรอคะใส่สายดุดเต็มเลยแล้วก็เข็นมาพอเข้าห้องพักรู้สึกจะเป็นชั้น8ห้อง3และเตียง3ข้างหน้าต่างซึ่งพอเจอเตียง3ปุ๊บก็สตันขนลุกอีกแล้วตอนนั้นยายลมมีหมอวินิจฉัยอะไรบ้างไหมว่าเป็นเกี่ยวกับโรคอะไรบ้างยังไม่บอกแต่ว่าไปทำอะไรมางอมขนาดนี้คือร่างกายมันร่างกายคือจะตายตลอดคือจะไปแล้วคือตานี่ยังลืมไม่ได้เลยตานี่บวมปิดตีหมดเลยซึ่งหมอก็พับคือไม่ปล่อยนะก็เขารักษาเราแบบว่า15 นาทีเนี่ยเขาก็ใส่ยาใส่อะไรปุ๊บพอเราเข้าเตียงนะพอเราก็นอนเตียงเสร็จปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าคนลุกคนลุกแต่ก็ต้องนอนนะร่างกายไม่ไหวหมอก็มาใส่สายใส่ออกซิเจนใส่พ่นยาใส่เขาเรียกอะไรฆ่าเชื้อใส่ปุ๊บ3 อันสักพักหนึ่งยังมีสติอยู่ใช่ไหมคะมีสติแต่สักพักหนึ่งก็ทุรนทุรายหายใจไม่ได้หมอก็วิ่งกันไปอีกปั๊บพยาบาล4-5 คนแบบนึกว่าเราจะไปแล้วเตียงข้างๆก็คือขนาดโคม่านะก็ยังมองแต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือน
แย่เริ่มแย่แพ้ยา แพ้ยาใช่ไหม แพ้ยา เพราะว่าทั้งฆ่าเชื้อทั้งฉีดยาทั้งฆ่าเชื้อทั้งอักเสบทั้งให้ออกซิเจนทั้งพ่นยา ให้ยามิดอีก ร่างกายมันเริ่มรับไม่ไหว ใช่ เพราะร่างกายเราเนี่ยแย่แล้ว ค่ะ เออ แล้วยายลมมีอาการแปลกๆอะไรไหมหลังจากที่แบบว่าหมอให้เข้าแอดมิดหรือว่ายังไงอะค่ะ ก็ขนลุกตลอด แล้วก็เหมือนเรามีเซนส์อะ ค่ะ ขนลุกตลอด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่มีแรงที่จะเดินหรือลุกไปไหนได้ หมอก็กั้นยกหมด ไปไหนไม่ได้ ล็อกตัวเราหมด เพราะว่าแย่ ตอนนั้นมีคนที่นอนป่วยอยู่ในห้องเดียวกันอะประมาณกี่เตียงคะ มัน5 เตียงทั้งเราเตียงที่3เตียงที่1คือโคม่าหมด ค่ะ เตียงที่1นี่รอวันตาย อ๋อ คือรอวันตาย เตียงที่2ก็มะเร็งเหมือนเดิม แล้วก็มาเตียงเราเตียง3แล้วก็ไปเตียง4พอเตียง4นี่ไม่รู้สาเหตุ ค่ะ นอนเป็นเดือนแล้วนะ ค่ะ ไม่รู้สาเหตุ เกล็ดเลือดต่ำตลอด ให้กลับบ้านไม่ได้ พอเตียงที่5นี่เป็นไข้เลือดออก ไข้เลือดออก ไข้เลือดออก แต่ว่ามันรวมกันใช่ไหมทั้งเป็นโรคแบบว่าโรคมะเร็งหรือว่า ก็คือถือว่าไข้หนักเขาถึงมาไว้ที่นี่ อืม ชั้น8ห้อง โคม่าทั้งนั้น โคม่าหมด เราก็โคม่า เหมือนว่ารอวันอย่างเงี้ย รอ นอนรอวัน แต่คนเตียง1เนี่ยรอวันไป อืม เขาบอกว่าไม่เกิน1 อาทิตย์ เพราะว่าเขาเป็นที่สมอง อืมแล้วตอนที่ยายลมอยู่โรงพยาบาลอะเคยรู้สึกว่ามีอะไรมาอยู่ด้วยไหมหรือว่ารู้สึกอะไรก่อนหน้านั้นแบบว่า คือเหมือนมีอะไรแบบมาทำให้ยายลมอย่างเงี้ยมีไหม ก็วันแรกเลย พอเข้าแอดมิดแล้วก็นอนที่เตียง3เนี่ยปุ๊บนอนเราก็กังวลอยู่แล้วเนาะใจเรากังวล เพราะว่าเราติดกับอะไรเลข3ก็ไม่รู้ทำไมถึงติด ก็กังวลมาก แต่ก็โอเค คราวนี้หมอก็รักษาไปเนี่ยก็ฉีดยานู่นนี่นั่น แล้วก็แพ้ยาเขาก็มาผ่อนหมอก็เลยบอกว่า เราเนี่ยต้องรักษาช้าลง ค่ะ เพราะว่าแพ้ยา การที่จะรักษาเพื่อให้หายไว ค่ะ ก็กลายต้องทีละนิดทีละอย่างทีละนิดซึ่งการฟื้นตัวมันจะช้า คราวนี้หมอก็บอกว่าต้องให้ยาแค่นี้นะนี่จนประมาณสักก็นั่นแหละก็ให้ไปแล้วก็ให้นอนพัก ค่ะ แต่ช่วงให้นอนพักเราก็มีความรู้สึกมันไม่ได้หลับ มันมีอะไรแปลกๆ มันก็เหมือนมันยังอยู่ในใจเราอะเนาะ ค่ะ ความกลัวกลัวนะกลัวเลย ตอนนั้นยายลมรู้สึกว่ามีอะไรมาอยู่ด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไง ยังไม่รู้สึกแต่รู้สึกว่ากลัวเตียงนี้ อ๋อก ลัวเตียงนี้เสร็จพอก็ร่วมสัก2 ทุ่มแล้วแหละ ค่ะ พอ2 ทุ่มปั๊บพยาบาลก็เหมือนพวกนั้นเขาก็เริ่มนอนแล้วพยาบาลก็ปิดไฟ อืม แต่เราเนี่ยเปิดไฟหัวเตียงเราไว้เพราะเรากลัว ค่ะ เราขอพยาบาลก็เปิดไฟหัวเตียงไว้ แต่ไฟทางเดินไฟของทุกเตียงแหละปิดหมด เราก็โอ๊ยกลัวทำไงจะนอนยังไงเนี่ยนี่ก็กลัวมากสักแป๊บเหมือนมีเพื่อน มีคนคุยโทรศัพท์นิ่งอยู่ข้างหน้าต่างแล้วก็อุ้ย ยังไม่ควรใช่ไหม เสียง ใช่ไหม เสียงแต่พูดไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไร เข้าใจไหม เป็นคนอยู่ใช่ไหมที่ คิด พูด ความคิดคือคิดว่าคน อ่า แต่เราก็ว่ามีเพื่อนน่ากลัวจะเป็นญาติของไอ้เตียง4มาคุยข้าง แล้วเขาให้ญาติเข้าไปอยู่ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม มีแต่ว่าไม่มีใครมาค้างเลย อืม เราก็คิดว่าไอ้เตียง4เนี่ยเพราะว่าริมหน้าต่างอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ มีเตียง3นี่เตียง4เตียง5เขามีคนมาเยี่ยมอยู่ เราก็คิดว่าเขาคงอยู่ คิดว่าใช่ก็คุยทำไมคุยนานเดี๋ยวเราก็ยังโอเค เหมือนมีเพื่อน ก็นอนไปสัก5 ทุ่มตี 1เขาก็ยังคุยอยู่นะ5 ทุ่มเที่ยงคืนยังไม่ ต ตี ลอด 1 เวลา ใช่เหมือนเราก็เดินเหมือนเดินรอบเราก็ยังมีเพื่อนวะมีคนเขาอาจจะญาติเขาคุยเราก็ยังสบายสักพักเสียงมันเงียบไปเตียงเราเขย่าด้วย เราก็มีความรู้สึกเอ้าอะไรอะเตียงเขย่าก็เสียงก็เงียบ เงียบ พอเสียง แต่ เงี ยั ย ง บ เป็นคนอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดยังคิดว่าเป็นคนในใจ แต่เดี๋ยวต่อไป เราก็มีความรู้สึกเตียงเขย่าพอเตียงเขย่าปุ๊บเราก็นะเริ่มคิดแล้วอะเริ่มคิดแล้วมันคืออะไร แล้วก็เลยหยิบไอ้โทรศัพท์มาดู ค่ะ จะตีหนึ่ง จะตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้วก็ก็ยัง ถ้าเวลาตีหนึ่ง ไม่ได้นอนด้วยนะไม่ได้หลับด้วยนะ จริงเหรอ ก็ยังตีหนึ่งโอเคเตียงพอเราก็จ้องมองนะตรงหน้าต่างเราจะดูเงาก็ไม่เจอมันมืดตื้อหมดเลยมีแค่เราแสงหัวเตียงนิดอยู่นิดสักพักเหมือนเราม้อยเหมือนเราเข้าใจคำว่าม้อยม้อยหลับเหมือนเผลองีบเผลองีบเหมือนมันเพลียแล้วอ่ะทั้งยาทั้งอะไรก็เข้าก็เริ่มเพลียพอช่วงที่เพลียเนี่ยหลับตาไปก็มีความรู้สึกว่าคู่เดียวค่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยใครดึงขารู้สึกตัวนะจริงเหรอยาลมดึงปุ๊บเราก็เฮ้ยอีกคนนึงขนลุกมากกลัวมากแล้วก็เมื่อมันคิดไปอะคิดว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะก็คิดไปถึงเตียง3เลข3ขึ้นมาบนหัวอีกละก็เฮ้ยอะไรเนี่ยก็นึกถึงน้องได้น้องบอกว่าถ้าพี่ไปที่ไหนมืดๆคนเดียวให้ท่องคำนี้ตอนแรกเราก็สวดทางภาษาเราเนาะเดชะพระนามพระบิดาไม่ใช่คนแล้วอันนี้ใช่มันไม่ใช่แล้วเราก็เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตแม่พานุคุ้มครองแล้วก็สวดตอนนั้นยาลมคือสวดอย่างเดียวไม่ได้ถือพูดด้วยใช่ไหมไม่ถือคริสต์เราก็สวดภาษาเราอย่างเดียวเลยสวดจนนึกถึงว่ายังไงก็ไม่หลุดแล้วก็ดึงแล้วเหมือนกับว่าเหมือนน้ำแข็งอ่ะมันเย็นจับเย็นจับหรือเย็นแล้วก็เหมือนไปจับเขาอย่างนี้ใช่ไหมใช่เหมือนเขาจับเราแล้วมันเย็นก็ดึงด้วยนะดึงแล้วเราก็เหมือนยึดอ่ะเสร็จเราก็นึกถึงลาดน้องที่เคยบอกอีปิโสภควาเราก็อีปิโสภควาก็ท่องใหญ่เลยท่องหลับหูหลับตาเขานี่กลัวมากแล้วกลัวสุดขีดแล้วก็ท่องอย่างอีปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาติตกใจก็ท่องนานมากนะจนมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันคลายอ่ะมันปึ๊ดพอปึ๊ดเหมือนมีความรู้สึกเราก็ลืมตาเหมือนเราเหมือนเมื่อกี้เรายังอยู่ในภวังค์อยู่อ่ะค่ะปึ๊บมาแล้วเราก็ชักขามาเนี่ยมันเหมือนเราเห็นนะว่าเฮ้ยมันเหลือแต่กระดูกมันดึงไปมันความเย็นไงนิ้วมืออย่างงี้นิ้วเท้าฝั่งนี้เหมือนหนังมันหลุดไปเหมือนมันมีแต่กระดูกแล้วมันเย็นมากไงเรากลัวมากเลยเราก็มีความรู้สึกว่าจะทำยังไงเพราะว่าเพิ่งจะช่วงตี 2แล้วอันนี้เริ่มตี 2ช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยเวลามันก็ผ่านไปนะก็รอมันเหมือนพระเจ้าช่วยนะมันประมาณรูปจะตี 4ได้คงเคร่งรถเข็นมาพอดีสักพักนึงเพราะว่าเขาต้องมาดูเราค่ะเขาก็เปิดไฟปุบปับรถเข็นมาดื้อๆรูดม่านปุ๊บทุกเตียงเห็นหน้ากันหมดเขาก็มาแจกเสื้อผ้านั่งคนนั้นก็มาเติมน้ำคนนี้ก็เอาเสื้อผ้ามาเราก็สวดบอกว่านะคะช่วยลูกนะค่ะเราก็ตื่นเต้นอยู่ในที่เราเหตุการณ์ที่เราเจอมาจนพยาบาลมานั่นเราก็พยาบาลก็เช็ดตัวให้เราคนแรกก่อนเลยวัดความดันนู่นนี่นั่นยาให้พ่นยาก่อนพอทำเสร็จปั๊บก็เช็ดตัวพอทำทุกอย่างเสร็จก็ให้เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ปะแป้งนู่นนี่นั่นทาปากแต่ยังมีแรงอยู่ยังมีแรงเพราะว่าเขาดันเตียงขึ้นมาเราก็มีแรงขึ้นมาแต่เดินไม่ได้พยาบาลไม่ให้เดินเพราะว่าร่างกายยังทรงไม่ได้นั่นแหละคราวนี้ก็รอเขาบอกว่าให้รอคุณหมอวันนี้จะลง7 โมงเช้าลงเช้ามากดูเราตอนนั้นยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ค่ะอยู่เตียง3นั่นเลยเสร็จก็เขาก็ไปดูทุกเตียงเสร็จทุกเตียงก็นั่งกันหมดเลยใช่ไหมพอพยาบาลออกไปคนทำความสะอาดออกไปนู่นนี่นั่นคนเสิร์ฟน้ำออกไปคนเก็บฉี่ออกไปรอหมอ7 โมงช่วงนี้แหละ6 โมงกว่าทุกคนหันมาปุ๊บคุณป้าเมื่อคืนเป็นไงมั่งจริงเหรอแล้วปุ๊บมันอยู่ในเหตุการณ์เนอะ
เหมือนทุกคนเขารู้เลย ทุกคนก็เลยมองมาว่า คุณป้าเมื่อคืนนอนได้ไหมไม่ได้นอนเมื่อคืนโดนเขย่าเตียงโอ้คุณป้าก่อนที่คุณป้าจะมาอยู่อ่ะ มีคนมา แล้วเขาก็ย้ายเลยคืนนั้น จริงเหรอคะ เขาอยู่ไม่ได้ เพียงว่าคุณป้านอนได้ อืม ไอ้น้องคนที่เป็นไข้เลือดออกอะผ่า ค่ะ ไอ้เตียง 5 อืม เตียง 4เราก็ถามว่าน้องเมื่อ จ้ะ คืนญาตินอนด้วยเปล่าคุยโทรศัพท์ไหมไม่อะ ไม่มี ญาติไม่ว่างคนลุกอะ จริงเหรอคะ ดูดิ แปลว่าวันกลางคืนวันนั้นอ่ะ ไม่ใช่เสียงคนพูด ไม่ใช่ แล้วเดินรอบอะเดิน เข้าใจไหมท้ายเตียงเราอะ ค่ะ เท้าเขาทางนั้น เท้าของที่ 4 เท้าของที่ 3 ค่ะ ชนกันนี้แล้วมีร่องให้เดิน แล้วมันก็เป็นหน้าต่างเขาก็จะคุยโทรศัพท์ก็ยิ่งเดินรอบเนี่ย เราคิดว่าคนไม่ใช่ แต่มันไม่ใช่ โอ้โห เหมือนเขาพูดกันแต่ตอนนั้นอะยายลมไม่รู้เรื่อง ไม่แล้วพูดไม่เป็นภาษาไงเราก็เลยไม่รู้ อ๋อ พูดไม่เป็นภาษา พูดเหมือนจะรู้เรื่องแต่เราฟั แต่ งไม่รู้ เรา เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง อืม เราก็เลยรู้ว่าเขาไม่ใช่คน อืม นั่นคือเขาแหละ แล้วก็เขามาเตียงเรานี่แหละ ค่ะ แล้วก็เขาคุยตั้งแต่5 ทุ่ม6 ทุ่มตี 1เขาถึงมาขยโยกเตียงเรามา เพราะมันช่วงเวลาของเขาไง ใช่ ช่วงประมาณ เดี๋ยว นั้น เขาพอตี 2 ตี 3เขาไปแล้ว ใช่ มันมืดเขาแล้วไง คนลุก ช่วงนั้นอ่ะ อืม แล้วนอนโรงพยาบาลประมาณกี่วันนะคะ วันที่ 8 กับ อืม มีเหตุต่อ ค่ะ ก็วันนั้นก็โอเคพอเขาบอกกล่าวเสร็จ เราก็มองคนนี้สำรวจละสำรวจทุกเตียง ค่ะ เหรียญเต็มเลยเพราะเขาซื้อเหรียญบาทเหรียญอะไรเงี้ยเยอะมากที่สุดเราก็มองไปเตียงอื่น เตียงอื่นนี่ไม่มีเลย ค่ะ ก็เตียงเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ป้าซื้อเตียงซะนะ อืม เราก็บอกพยาบาลมาก็เลยบอกป้าจะฝากซื้ออะไรไหมพยาบาลบอกซื้อดอกไม้บอกซื้อพวงมาลัยให้ชุดหนึ่งเขาบอกตอนเช้าจะมีมาขาย อืม พยาบาลก็เลยเอามาให้อีกวันรุ่งขึ้น วันนั้นไม่ได้ไหว้ เพราะว่ายายลมไม่ค่อยเชื่อด้วยใช่ไหม ใช่ เพราะว่าเราไม่รู้อ่ะเราก็ไม่เคยบอกกล่าวว่า นู่นเราไม่รู้ ใช่ เรา เพราะว่ายายลมแบบศาสนาคริดไง ขอโทษนะคะต้องอะไรนะ ผู้เสียชีวิตที่ไม่มีญาติที่เอามาเล่าขอมาเล่านะ เป็นวิทยาทาน อืม แล้วก็ได้ส่งเธอขึ้นสวรรค์ไปแล้วทำบุญให้แล้ว โอเคขอบอกไว้ก่อน แล้วเรื่อง เดี๋ยวได้กลับมา คือยายลมรู้ยังไงว่าเขามาขออยู่ด้วยอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ ค่ะ คิดว่าเขาเจ้าของเตียงแล้วก็ทุกคนก็เล่ากันว่าเขาตาย อืม คนเนี้ยเขาตายด้วยมะเร็งในท้อง อื มะเร็งมดลูกหรือมะเร็งในท้องนี่แหละ แล้วก็ตายบนเตียงนี้ แล้วใครมาก็เจอหมด แต่ทุกคนก็ย้ายเตียงหมด เตียงนี้ก็จะว่างตลอด อ๋อ จะไม่เคยเต็ม เตียงนี้จะไม่ค่อยมีคนอยู่ใช่ไหม คือมาพอเจอก็จะขอย้าย พอมารู้ประวัติก็จะขอย้าย แต่เราไม่ได้ย้าย ม เราไม่ได้ย้าย เพราะว่าเราไม่รู้ประวัติด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีคนบอก อืม เสร็จก็คืนนั้นก็คืนที่ 2 ก็ไม่มีอะไรไม่มีเสียงไม่มีอะไร แต่ว่าพยาบาลเปิดไฟให้ พยาบาลรู้ เปิดไฟให้ แต่ถ้าหลับตอนไหนเตียงก็จะโยก ม แล้วก็จะมีเหมือน เพราะว่าพอถึงเวลานอนเขาจะดึงม่านนะเขาจะดึงม่านปิดหมด ค่ะ ทุกเตียง ก็จะเราก็กังวลดิ อืม ก็จะหลับไม่ได้หลับตื่นหลับตื่นอะไรประมาณเนี้ย ค่ะ แต่เตียงพอหลับปุ๊บจะประมาณเที่ยงคืนถึงตี 1เนี่ยเตียงจะกระโดนกระชาก ทุกวันที่นอนโรงพยาบาล ใช่ พอวันที่ 3พอคืนที่ 3 ค่ะ ตอนเช้าเลยพอพยาบาลมาทำอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้โทรช่วงต้องกินยาเสร็จแล้วก็หมอตรวจแล้วด้วยต้องนอนพักแล้ว ค่ะ ก็เลยโทรหาพี่สาวก็เลยบอกอ๋อจริงเหรอแกเป็นคาทอลิกนะ พี่สาวบอกอย่างนี้ ค่ะ ก็เลยบอกว่า พูดให้พี่สาวไปก็ร้องไห้เลยนะเพราะว่าความกลัวมันเขาเรียกอะไรจับใจอ่ะ คนไม่เคยกลัว เราไม่เคยเจอขนาดนี้ อ๋อ เจอก็ตอนนั้นก็ยังกล้าอยู่แต่อันเนี้ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสดร้อนอะไรเงี้ย ค่ะ แล้วก็เลยเล่าพี่สาวเลยบอกว่า ก็บอกกล่าวเขาไปเรามานอนรักษาขอให้
อะไรนะรักษากลับบ้านไปจะไปทำสังฆทานให้ อืม เราก็บอกกล่าว ค่ะ พอบอกกล่าววันที่3ก็ไม่มีอะไร อืม วันที่4ก็ไม่มีอะไรปกติ หลังจากที่บอกกล่าวแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร ใช่หค ไม่มีอะไร พอวันที่ค่ะ 5วันที่5นี่ หมอมาตรวจแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันที่6ได้กลับแล้วคุณป้า ค่ะ ปอดมาแล้ว75 ค่ะ กลับไปแล้วกันนะที่เนี่ยเชื้อโรคเยอะ เดี๋ยวจะเป็นอีก ค่ะ คุณป้ากลับไปรักษาตัวเนาะมีอะไรก็กลับมา อืม ปั๊บพอไม่เกิน4 โมงเย็นหมอบอก อาการ ช่วง สุด เช้า อีก สุด อาการสุดแบบหายใจไม่ได้เหมือนโดนเหยียบอะเหมือนโดนเหยียบ อืม สุดทำอะไรไม่ได้ หายใจไม่ได้อึด เหมือน อัด กับเขาขอแบบว่าเขา อยากจะเอาเรา จะเหมือนกับว่าเหมือนแบบเขาอะกูยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยจะกลับแล้วเหรออะไรอย่างงี้ประมาณนี้ไหมคะ ใช่เหมือนยังแลกตัวกันไม่ได้อะ อืม แล้ว เขากลัวหรือเปล่ากลัวแบบว่า อย่าลงกลับไปบ้านแล้วล่ะไม่ทำไม่อุทิศส่ ไม่ วน รู้ บุญ อันนั้น ส่ว ไม่ กุศลให้เขา ไม่รู้ ประ ต มา อ ณ นนั้นไม่ได้คิดเลยนะ ค่ะ คือพูดไปแล้วก็ลืมไปเล อ๋อย หรือพูดแล้วลืม พูดแล้วก็ลืม เหมือนเขามาทวงหรือเปล่า แล้ววันที่สุดอ่ะ หลานก็มาเยี่ยม ค่ะ ไอ้กิ๊กมาเยี่ยม อืม มาเยี่ยมมาอยู่เป็นเพื่อนถามว่า จะนอนเฝ้าไหม อืม กิ๊กก็บอกเช้า รู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์กิ๊กก็ต้องไปทำงาน ค่ะ ก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม ป้าอยู่ได้อะไร ค่ะ โอเค ก็พยาบาลก็เผอิญวันนั้น พอกิ๊กไม่ได้เฝ้านะอยู่คนเดียว คือเราซุดไง ค่ะ พยาบาลก็ทุก10 นาที15 นาที อ๋อ พยาบาลเข้าตลอดฉะนั้นเราไม่ได้นอนเลย แปล ก็ ว่า ต้องให้ยา อา ได้ การโคม่า มันเหมือนพยาบาลดูแลตลอดไง อืม เราก็เลยเหมือน ใครก็มาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อืมอืม เขาก็มาหาเราไม่ได้ อืม เราก็มีเพื่อนพยาบาล เดี๋ยวมาเช็ค เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาเติมยา ค่ะ เดี๋ยวมาพ่นยาตลอดทั้งคืน อืม เพราะว่าปอดผมจากที่ว่ามันแฟบอีกแล้ว อืมอืม เสร็จพอวันนั้นเราก็เหมือนเราก็เลยยกมือนะบอกว่า ค่ะ โอ้ขอให้หายนะขอกลับบ้านจะได้ไปทำสังฆทานให้ไง นึกขึ้นได้ ค่ะ ก็เลยบอก พอวันที่7หมอก็ว่าวันนี้คุณป้าดี ค่ะ ขึ้น ก็โอเควันที่8กลับบ้านได้ อืม วันนี้8ก็เช็คของกลับบ้าน ก็ปกติพอกลับมามานอนก็เลยพัก เพราะว่ามานอนคนเดียวไม่มีใครดู ค่ะ ก็เลยนอนอธิษฐานเพราะยังมีเด็กๆ แล้วก็ลูกน้องเก่า อืม แล้วมีพวกช่างอยู่ประจำตึก มาดูแล ตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพอยู่ใช่ไหม กรุง คะ เทพอยู่อธิษฐานนี่แหละ ค่ะ นอนที่ตึกดีนั่นก็อยู่ตีหนึ่งต้องหามเข้า2 รอบ 3 รอบเนี่ย แทบจะทุกวัน เพราะว่าทำไมถึงอยู่ที่นั่นทำไมยังไม่กลับบึงการ ค่ะ ก็เพราะว่าวันที่23หมอนัด ต้องรอ ก็เลยรอ รอหมอนัด ค่ะ ว่าจะเช็คปอดอีกรอบหนึ่ง อืม ก็เข้าออกโรงพยาบาลเนี่ย ค่ะ ตลอด แต่เข้าออกทุกครั้ง เจอเตียง3ทุกครั้ง ตั้งแต่วันเข้าวันแรกจนถึงวันที่ออก แล้วก็เวียนเข้าไปเข้ามา เราก็มองนะ ห้องฉุกเฉินน่ะ ลูกทำไมไม่เข็นเราไป เตียงอื่น เตียง5เตียง3เตียง4เตียง1 ก็ยัง ไม่รู้อะ ไปที่เตียง3เหมือนเดิม เราก็เลยคิดในใจว่ามันคงสะดวกเพราะว่าเข็นมาป้าบเสียบปึ๊ด อืม ช่องที่3พอดี แล้วคนอื่นเข้ามาเตียง3เหมือนเดิมไหม ไม่ก็คือเราไปเข้าก่อนไง อ๋อ เราก็เลยอยู่เตียง อืม 3แต่ช่วงที่เรามาทุกคนเข้าเราไม่รู้ อ๋อคือเขาให้เข้าทีละคนอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าฉุกเฉินมาก็ทุกภาพแหละแต่ว่าเผอิญวันนั้นอ่ะ เราฉุกเฉินเข้าไปเนี่ย เราก็เจอเตียง3 ก่อนเพื่อน เพราะมันว่าง ก่อนเพื่อนตลอดนี่ แต่ก็ยังมีนะ คนอื่นที่บางทีอยู่เตียง เข้าไปก่อน 6อยู่เตียง แล้วทำไมเขาไม่เตียง3 ก็นั่น อืม มันเลยว่ามันบวกอะไรกับเตียง3วะ ค่ะ โอเคก็อย่างนั้นตลอดจนวันที่23ก็ไปหาหมอก็บอกโอ้ปอดขึ้นมา80แล้ว ไปมีบ้านพักอยู่ต่างจังหวัดไหมบอกมีค่ะ อยู่บึงการ อืม ไปพักเลยรักษาตัวให้ดีนะ ค่ะ เขาว่างั้นอย่าขอให้มีชีวิตรอดกลับมานะพอนัดอีกทีคืออีกเดือนหนึ่ง หมอพูด ห แบบ มอ นั้น พูดอย่างนี้ เลใช่ไหม ค่ะหมอพูดอย่างนี้ แล้วเจอกันนะ ขอให้มีชีวิตรอดกลับมาบอก หมอก็โหดเหมือนกันเนาะ โหดหมอคนนี้โหดมากหมอประจำตัว ค่ะ โหดมาก แล้วก็โอเค
ก็กลับก็ไม่มีอะไรก็นู่นเนี่ย แต่ยังเดินไม่ได้ยังไม่คล่องยังไม่มีแรง ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ก็ตาเติมก็ไปรับ ลุงเติมไปรับ ค่ะ ไปขับรถกลับมาก็เหมือน ก็ร่างกายปกติตอนนั้นก็ยัง ป้อแป้กลับมาก็มาพักที่นี่ ก็กลับมาอยู่บ้านท่ากกแดงบึงกาฬ ค่ะ ก็3 วันดี 4 วันไข้ กินข้าว1 คำก็นอนไป อันไหนที่ไม่อยากไม่เคยกิน ก็อยากจะกิน ปกติเป็นคน มีอะไรบ้างคะ ปกติไม่กินเนื้อนะ ปกติเป็นคน ป ไม่ ก กิน ติ เนื้อ ก็คือไม่ค่อยกิน เพราะว่าอายุเยอะแล้วมันย่อยยาก แต่ก็อยากกิน ชอบ ก็อยากกิน เหมือนกับความรู้สึกว่าอยากกินช ฉัน อบ อยากกิน แต่กินได้คำเดียวก็นอน จนแม่เบะแม่ของลุงเติม ค่ะ เอามันไปหาหมอเหมือนแม่เขาจะบอกว่ามันมีอะไรเข้าร่างอะไรเงี้ยเหมือนมันไม่ปกติแล้ว คนบึงการเขาจะเชื่อเรื่องนี้ไงค่ะ นั่นแหละแล้วก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นแล้วเป็นเล่าแล้วก็พออยู่ที่นี่เนี่ย ก็จะฝันร้ายตลอด จะโดนดึงขาตลอดแต่เติมก็จะนอนบนเตียง เราก็จะปูผ้าอยู่ข้างล่าง ค่ะ ก็จะฝันตลอด โดนดึงขาจนดึงขาบ่อยมาก ก็เลยจะมาเล่ากับเพื่อนข้างบ้านยายปูมาเล่ายายปูก็บอกว่าขากระตุกคิดอะไรมาก ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ก็โอเค ไม่ตอนนั้นยายลมเล่าให้ยายปูฟังหรือยังว่า ได้ไปพูดอะไรอยู่โรงพยาบาลที่ไปสัญญาอะไรกับเขา เนี่ยจำไม่ได้เหมือนจะยังไม่ได้เล่า อ๋อแกก็เลยยังไม่รู้ แต่เล่าว่าป่วยไปนอน แต่ตอนนั้นอ่ะ เราก็เหนื่อยนะพี่คงยังไม่ได้เล่าคิดว่า คราวนี้มันเนี่ยมาครั้งแรกที่มาบอกยายปูก็ขากระตุกแต่คราวนี้มันก็ยังไม่หายก็จะเป็นตลอดยายปูก็เลยเปิดไฟนอน ค่ะ ลุงทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็จนก็เก็บอย่างนั้นเป็นหลายๆเป็นจะผ่านไปนะ1 เดือน ค่ะ อีกวันหนึ่งจนไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรแล้วอ่ะเพราะว่าวันนั้นคือร้องวีดร้องสุด เพราะว่าย ายลมร้องออกมา ใช่เพราะว่า เหมือนเขามาชะงกเหมือนเข้าใจไหมนอนอย่างนี้เขาอยู่บนหัวเราอย่างนี้เขาชะโงกหน้าใส่เรานะเห็นเป็นหน้าสีดำตากลมผมมาบ๊อบมาเราก็ร้อง อยู่ที่บ้านเมืองการ นี่แหละ ที่บ้านเมืองการตรงนี้แหละ ตรงเตียงที่นอนหน้าห้องน้ำนี่แหละร้องจนตะเติมมาลุกขึ้นมามากระชากเราอ่ะ เขา เป็นอะไร เตือนยายลมหรือเปล่า ก็ตอนนั้นยังไม่ได้คิดแต่ จะลืมไปแล้วใช่ไหมว่าตัวเองไปพูดอะไรไว้ ไม่ลืมนะแต่ยังมันไม่มี มันไม่มีแรง มันยังไปไม่ได้แต่ไม่ลืม เพราะว่าไอ้น้องพีก ค่ะ ก็เตือนอยู่ว่า ค่ะ ป้าอย่าลืมนะไปทำสังฆทานให้เขาป้าอย่าลืมนะยังไปไม่ได้ยังเดินไม่ได้คราวนี้ก็บอกให้ตะเติมก็บอกเป็นอะไรเนี่ยก็เล่าให้ตะเติมฟังตะเติมก็เปิดไฟนอนตะเติมว่าพอเช้ามา ก่อนที่จะฝันร้ายอันเนี้ยก็มีเหตุอื่นอีกที่ทำให้เราเหมือนจะตายหลายครั้ง ก็ขับรถไปหนองที่จะไปกด ATM ก็อยู่ดีก็ไปล้มบูบล้มเขียวไปหมดเลยนั่นก็อีกรอบ แล้วก็เลือดหมดเลยนะจนมีตำรวจเข้ามาว่าป้าไหวไหม แต่ยายลมยังมีสติใช่ไหม ก็พอลุกขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมา ตอนแรกสลบอยู่ตำรวจก็มาตบเรียกพอฟื้นขึ้นมาแล้วโอ้ได้แต่มีความสุขมึนมากวันนั้นเอาพี่นางไปด้วยพี่นางเขาขับรถกลับไม่ได้ เรามีความสุขเราต้องพาพี่นางกลับบ้านต้องกลับได้สิเราขับรถมาก็ต้องเอาพี่นางกลับได้ก็เลยบอกว่าพี่นางดูทางให้หน่อยนะเดี๋ยวหนูจะขับไปช้าๆแต่ก็โอเคก็ขับมารู้สึกกลับมาไม่ไหวแม่ก็บอกโอ้ยอีนางแม่ก็เรียกอีนาง ค่ะคนเมืองการต้องพูดไอ้เติ้มพาอีนางไปหาหมออะไรเงี้ยนะก็นางก็นั่นไปแล้วนั่นแหละพอเหตุการณ์เหมือนจะตายหลายรอบแล้วนะล้มบ้างนู่นนี่มั่งจนมาเหตุการณ์ที่ว่าเขามาฝันแล้วชะโงกหน้าใส่นั่นแหละอันนี้คือความฝันหรือว่ามันไม่ได้เหมือน
มันน่ากลัว แล้ว มันไม่ได้กึ่งฝันมันก็เหมือนกับเคิมๆหลับๆแล้วมีความรู้สึกว่าปุ๊บเข้ามา แล้วเราก็แบบ สะดุ้ง ตกใจขึ้นมาแล้วร้องแล้วก็ใจสั่นกลัว พอเช้ามาก็เลยมาถามยายปู ค่ะ ยายปูมีไหมมีพระที่ไหนไหมที่ไปถวายสังฆทานได้ พอถึงช่วงที่กำลังจะไปวัดใช่ไหม ก็มาถามยายปูเลยบอกพอดี พอดีเมย์มาพอดี ไม่มีพระมาก่อน อ๋อ เมย์ไม่น่าจะยังพระอ้อยขี่มอไซค์ผ่าน ค่ะ นี่ไงแล้วบอกว่าขอเป็นองค์อื่นได้ไหม เราก็พูดเงี้ย ค่ะ ยายปูก็หัวเราะพอดีเมย์มา ใช่ใช่ มันบอกเอานี่ไงหลานเรานี่ไงก็เลยบอกให้ฟังเล่าให้ฟังปุ๊บรู้สึกว่าเมย์ก็จะโทรหา โทรหาพระอาจารย์แปะ ก็บอกว่า ตอนเช้าไม่ว่างหมายถึงพรุ่งนี้ ค่ะ อย่างพูดวันนี้โทรวันนี้หมายถึงพรุ่งนี้ ไม่ว่างต้องไปรับอะไรเนี่ยแหละรับ ใช่แต่เหมือน กิจสงฆ์อ่ะ แต่เหมือนแกเหมือนจะรับรู้อะไร แกก็เลยบอกว่าบายมาเลยนะ ใช่ ให้มาหา เหมือน พระเลย เร่งเลยนะ วันนั้น ใช่ แกตอนแรกแกโทรหาเมย์ใช่ไหมเมย์โทรไปหาแก แล้วแกโอ้ติดธุระอยู่อะไรประมาณ แต่ นี้ พอบอก พอบอก พอเล่า ปุ๊บอีกไม่กี่นาทีแกก็รีบโทรหารีบให้ ให้มาเลย แก บาย กลับมาเลยนะบ่ายว่างแล้วอย่างเงี้ยก็เลย แล้วเช้านั้นก็เลยไปไหว้ปู่โค้งแล้วก็เลยเข้าวัดเลย พอเลยเข้าวัดเสร็จปั๊บ ค่ะ เมย์ก็ตามหานะโทรตามหา ใช่ ยายปูหาว่า เพราะว่า อยู่ไหนดิ เพราะว่า ไปหรือเปล่า พระอาจารย์แปะเขา หลอก เร่งแล้วว่า เขาหลอก ให้รีบมาเหมือนมีอะไรพูดแล้วขนลุก ใช่ เหมือนมีอะไรไปสะกิดแกแล้วว่า ใช่ มีอะไรมากับ ถูก แกใช่ค่ะ แกก็เลยรีบโทรตามเมย์ ใช่ ว่ายายลมอยู่ไหนแล้วตอน ยาย นี้ ปูก็ตามไงว่า ใช่ ได้ไปไหมเนี่ยบอกว่าเอาก็เราไหว้แล้วเราก็ไปไง พอเข้าไปพอไปเข้าถึงเข้าเขตวัด ถึงอะไรนะที่เขาเผาศพเขาเรียกอะไรเมน หน้าเมม เหมือนจะอ้วก เหมือนอยากจะอ้วก เหมือนอยากจะขอโทษนะอยากจะถ่าย อยากจะปวดฉี่ อุ้ยคนลุกพูดมาแล้วเหมือนจะรู้แล้วค่ะว่าเข้าในเขตวัดอะไรอย่าง ใช่ นี้อยากจะไปฉี่ เกิดอาการอย่างนั้นเองเกิดขนลุกเห็นไหมดู ใช่ สิ แล้วตอนนั้นยายลมได้ไปเข้าห้องน้ำไหมหรือว่า ก็ไปเข้าก็ไม่มีอะไร ก็เดินออกมา อืม พอเดินออกมาก็ต้องหันหลังกลับโอ้ยอยากอ้วกก็บอกตาเติมนะบอก ค่ะ ลุงเติมว่า ไม่อยากขึ้นไป อยากอ้วกตาเติมก็อ้วกดิก็ไม่อ้วก อืม ปวดอืม เข้าไปก็ไม่คนลุก อยากฉี่ก็ไม่ฉี่สุดท้ายเติมก็เลยไปจูงมาไปพอไปก็เดินเข้ามา ทางขึ้น ใช่ จะมี พระอยู่ตรงหน้าด้านขึ้น ไม่มองไม่ขึ้นแต่เติมลากไงก็ไม่ขึ้น รู้สึกกลัวใช่ไหมตอนนั้น กลัวมากขนลุกแล้วก็ไม่ไป น้ำตาก็ไหลร้องไห้แล้ว ค่ะ พระอะไรนะปู่แปะใช่ไหม พระอาจารย์แปะ พระอาจารย์แปะ ค่ะ กวักมากขึ้นมากวักเรียก ตอนที่ลมกำลังจะขึ้นไปหาพระอาจารย์แปะมีอาการรู้สึกแบบว่ายังไงบ้าง กลัว อย่างเดียว กลัวสุด ไม่อยาก จนอาจารย์แปะมาเรียกนั่นแหละ เหรอ ถึงเดินผ่านกันไปอาจารย์แปะมาขวักขึ้นมาเลยขึ้นมา อ๋อเหมือนไม่ว่าเหมือนกับ เขาเปิดทาง ใช่เหมือนเขา จริงๆ ขึ้นไปไม่ได้หรือเปล่า ขึ้นไม่ได้เราขึ้นไม่ได้ อืม เราไม่ขึ้นเลย ขนลุก จนอาจารย์มา ขนลุกจริงๆ มาโบกเนี่ยมาโบก2 รอบ ขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลย อืม ได้ยินงี้เราก็มองแล้วก็ ขนลุก แล้วก็แบบเหมือนรวบกระโปรงนะแล้วก็ขึ้นไป ค่ะ พอขึ้นไป ก็ไปคาอยู่ไอ้ประตูจะเข้าอีกอาจารย์แปะก็ไปนั่งแล้ว อืม เขาเข้ามา เราก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันเหมือน จะเล่ายังไง มันเหมือน ไม่รู้มันมีอะไรก็ไม่รู้ที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเป็นจุนแน่ อ๋อ เหมือนไม่อยากเข้าไป แกเรียกอีก ความรู้สึก ความรู้สึก ของตัวเองไหม กลัว ตอนนั้นกลัวไปหมดทุกอก ย่า ลัว ง ทุกอย่าง อืม จนแกกวักอีก มาก็เลยคานเข้าไปแล้วก็ไปนั่ง แกบอกให้มองหน้า ก็ไม่อยู่ประมาณเนี้ย นั่งอยู่ประมาณนี้ แต่ความรู้สึกประมาณเนี้ย แกก็ถาม อืม เรามีความรู้สึกเหมือนมีคนนั่ง มีคนอยู่กับเราด้วย อืม มีคนซ้อนกับเราซึ่งก้มหน้า ค ก วาม ว่า รู้ เรา สึกตอนนั้น ความรู้สึกที่เรานั่งก้ม เขาก้มกว่าเรา อืม เขานั่งคู่กับเราเนี่ย นั่งซ้อนเราเนี่ย อาจารย์แป๊ะถามว่า
มานั่นทำไม มาอยู่กับเขาทำไม ตอนนั้นยายลมยังมี ยังรู้สึกได้ มาอยู่กับเขาทำไม เขาอายุเยอะแล้วยังจำได้ตอนนั้นเขาจะไม่ไหวแล้วนะ ร่างกายเขาไม่ไหวแล้วนะ ออกไปซะไปทางของเรา แกก็เลยพูดตรงเลยว่าเขาเป็นคนเราเป็นผี อยู่กับเขาไม่ได้ ชื่ออะไร ตอนนี้แหละ ที่เรามีความรู้สึกว่า เราอะไม่ได้ตอบ แต่คนนั้นนะเขาตอบว่าไม่รู้ เสียงกล้องอย่างนี้เลยนะแล้วแบบอย่างนี้เลยเนี่ยมันนี่ไม่รู้จะพูดยังไงมันขนลุกเสร็จ พอเขาพูดคำนั้น อาจารย์ก็พูดเยอะนะพูดอีกว่าให้ออก เดี๋ยวจะส่งวิญญาณให้ไปจะให้เขามาอะไรนะสวดอะไรนะยันก้าวให้แล้วก็ส่งวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดเป็นอะไรมาตอนนี้แหละพอเป็นอะไรมาเหมือนเราจะรู้สึกขึ้นมาอีกนิดว่ายังรู้สึกตัวอยู่เราก็เลยมันกดท้องตัวเองว่ามันปวดเจ็บเนี่ยคือเขาเป็นมะเร็งตายที่ท้องเขาก็ร้องแต่ร้องไห้เนี่ยน้ำตาเราไหลแต่เสียงที่ปวดเสียงเขาพูดปวดเสียงแบบนี้เลยนะแล้วเราก็เลยขอโทษนะคะก็มาเล่าอย่าทำร้ายนะไปพูดได้เกิดละนั่นเสร็จแล้วนั่นแหละพอช่วงนี้แหละจะรู้สึกว่าเขาก็เอาน้ำมนต์ตัวนี้ชุ่มหมดแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวตอนนั้นยายลมยังรู้สึกตัวไหมไปละกำลังไปละไปก็เลยเหมือนรู้สึกว่าสุดท้ายคือเนี่ยเราฟังตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็เหมือนเราเหยียดยาวแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเหมือนนอนยาวเลยนะเอาขานอนยาวเลยนาทีสุดท้ายเห็นลุงเติมกระโดดกลัวกระโดดหนีออกไปปุ๊บค่ะก่อนที่จะไม่รู้สึกที่เราจะปุ๊บไม่รู้เรื่องแล้วแต่สายตาที่ช่วงเราจะเอ็นไปเนี่ยเราเห็นตะเติมลุกกระโดดไปแบบเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วพอไม่รู้เรื่องตอนนั้นไม่รู้เรื่องแต่มารู้อีกทีคือพระอาจารย์เรียกโยมเหมือนเรากึกกักเนี่ยแกเลยบอกเป็นไงพอลุกขึ้นมาเราก็ยิ้มให้แล้วคุยว่าก็คุยปกติมาแกเลยบอกเป็นยังไงบ้างแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นยายลมมีอะไรแบบว่าเหมือนกับจำเหตุการณ์ตอนผีเข้าได้ไหมหลังจากนั้นก็จำตอนที่เขาพูดนะแต่หลังจากนั้นคือไม่รู้สึกตัวเลยไม่รู้สึกคนที่ไปด้วยเป็นใครคะเป็นตาเติมแล้วตาเติมมีเล่าอะไรให้ตาเติมกลับมาเล่าให้เบ๊ฟังค่ะแล้วก็บอกว่าไม่เคยเจอกลัวไม่เคยเจอเลยแบบนี้แล้วก็กลัวไม่นึกเลยว่า มันเป็นอย่างนี้ดูตาเติมกลัวมากเขาถึงว่ากระโดดเขาบอกว่านาทีนั้นไม่ได้คิดเลยว่าอยากจะถ่ายรูปถ่ายอะไรอาจารย์แป๊ะยังบอกเลยว่าทำไมไม่ถ่ายวิดีโอตาเติมบอกว่าจากที่นั่งคุยกันแล้วนะค่ะโอ้ผมกลัวกระโดดหนีตกใจตาเติมก็แบบว่าบอกอาจารย์แป๊ะตาเติมก็ไม่เคยเจอเขาบอกไม่เคยเจอแบบนี้เราก็เลยนั่งเนาะอาจารย์แป๊ะก็บอกไม่ได้ถ่ายไว้เนอะไม่ได้ถ่ายไว้เนอะดูสิเนี่ยนั่งแบบก็ดูสิแบบรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ยอาจารย์ถามคำสุดท้ายโมไม่ทราบไม่รู้หนูไม่รู้แล้วหลังจากวันนั้นมายายลุงมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องผีไหมก็รู้สึกว่าเหมือนต่างจังหวัดค่ะมันยังมีอยู่ใช่ไหมยังมีอยู่แล้วก็ความเชื่อเกิดขึ้นอีกเยอะเลยอีกเยอะอีกหลายๆอย่างซึ่งมันเกิดกับเราหมดเลยอะไรเงี้ยเหตุการณ์นี้มันยังมีเลยแต่ก็เชื่อแล้วนะเชื่ออยู่แล้วหลังจากที่วันที่ยายลมไปวัดอาการป่วยมีอาการยังไงดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ยายลมก็ยังไปทำบุญอยู่นะไปทำบุญ ไปทำบุญมา ไปทำบุญตักบาตรแล้วก็ไปสวดให้เขา ค่ะ แล้วก็ไปทำบุญที่อาจารย์แป๊ะจะทำส่งเขาอะ ทำจนครบ ค่ะ ก็มีความรู้สึกสบายใจ สบายใจแล้วรู้สึกก็ดีขึ้นนะ ค่ะ จากที่เดินไม่ได้เพราะช่วงที่เป็นเนี่ยยายลมจะเดินขาลอยมานะเดินไปไหนเนี่ยมีความรู้สึกเราเดินแค่ปลายเท้าลอยแต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอก แต่พอเรามันดีขึ้นแล้วเรามีความรู้สึกว่าแต่ก่อนเราเดินอย่างนั้นเพราะเราเดินแล้วเราจะหัวจะลุ้นๆไปอ่ะก็เดินได้นิดเดียวก็ต้องนั่ง เหมือนมัน เพราะจะล้มก็เดินไม่ได้ ถ้า ก็ดีขึ้นเรื่อย ค่ะ ๆ ถ้าให้เตือนคนดูอ่ะยายลมอยากจะเตือนอะไรบอกเขาว่า เรื่องนี้แบบผีอ่ะมันมีจริงหรือว่าอะไร เชื่อ เชื่อใช่ไหม เชื่อ อยากบอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ายายลมถึงคิดด้วยไงคะ ใช่มันมีเพราะมันเจอกับตัวเราเองเราก็เลยเชื่อ ค่ะ ไม่คิดว่าจะเจอ ก็เจอ ไม่คิดว่า มีด้วยเหรอเรื่องอย่างนี้ วิญญาณยังมีเหรอแต่ยายลมก็ไม่ใช่คนแถวพวกเราด้วยใช่ไหมคะเป็นคนกรุงเทพ ใช่ อยู่ต่างจังหวัด แล้วยิ่งจริงๆก็เป็นคนกลัวอยู่นะกลัวเรื่องอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เราไม่เคยเจอไม่มันแสงสว่างเนอะในกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ทุกซอกทุกมุมนู่นนี่เนี่ยมันป่ามันมืดพอ6 โมงเย็นแล้วก็มืดหมดเลยเนี่ยแล้วก็เนอะมัน ไม่รู้สิเขาจะพูดยังไง มันเหมือนเจอกับตัวเราเองแล้วอะตอนนี้คือเชื่อเต็มร้อยเชื่อเต็มร้อยมากๆเลยกลายเป็นว่าศาสนาเราก็โอเค เราก็ยังดูแลอยู่ทางนี้เราก็มีความเชื่อเพราะทำให้เราหายหรือหลุดจากสิ่งเล่นลับนั้นมาได้ก็นั่นแหละ ก็อย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็ใครไม่เชื่อก็อย่าไปลองต่างจังหวัดยังมีเรื่องอย่างนี้ค่ะพูดแล้วจบรายการคืนนี้จะหลับไหม ไปลุ้นกันค่ะว่าจะหลับไหมวันนี้จบแล้วค่ะเฮ้ยเอาไม้ชวนกับเราลูกก่อนจากยายลมเอาไม้ต้องวะโอเควันนี้จบเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากยายลมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหมยายลมมีความคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นยังไงโอเควันนี้จบเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากยายลมมีความคิดเห็นกันยังไงโอเคแล้วก็โยนมาเราพูดต่อจบเรื่องเล่าจากโอ๊ยเอาไว้เอากูแล้วนี้เดี๋ยววันนี้จบเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากยายลมมีความคิดเห็นกันยังไงมีความคิดเห็นยังไง1 2ต้องบอกหัวนี่อีกแป๊บนึงวันนี้จบเรื่องเล่าจากยายลมวันนี้จบเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากยายลมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงต้องบอกแป๊บนึงจบเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากยายลมโอเควันนี้จบเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากยายลมเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงมีข้อเตือนไว้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ขอฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกดติดตาม Subscribe ช่องเมลินีด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ